หลายคนยังเข้าใจผิดนะครับคิดว่าพรบขาดเนี่ยยังสามารถไปเบิกกับกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถได้แต่ความเป็นจริงกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถไม่ได้มีหน้าที่ในการชดใช้ให้กับรถคันที่ไม่ได้จัดทำพรบประกันภัยนะครับแม้ช่วงแรกเนี่ยพรบอาจจะจ่ายให้คุณก่อนแต่หากเกิดตรวจสอบขึ้นมาพบว่ารถคุณพรบไม่มีพรบขาดเนี่ยคุณจะต้องจ่ายเงินคืนกองทุนทดแทนทุกบาททุกสตางค์และยังต้องเสียค่าปรับอีก 20% เสียเงินฟรีเสี่ยงหนักเพราะฉะนั้นพรบขาดอย่าหาทำนะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อไม่ให้คุณพลาดสิทธิ์ที่คุณควรรู้จากในหน้าสีกรุงโบรกเกอร์เดอะจ้างทีมกองพล